ถ้าพูดถึงประเทศจีนหลายคนคงนึกถึงเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาและ2เมืองที่โดดเด่นที่สุดคงหนีไม่พ้นปักกิ่งและเซี่ยงไฮ้ทั้ง2เมืองเป็นหัวใจหลักของประเทศจีนแต่กับมีเสน่ห์ที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงสวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมลุงจากช่องไฮเปอร์ไลเวอร์นะครับ EP นี้เนี่ยเราจะเป็นการเปรียบเทียบกันระหว่างเมืองปักกิ่งกับเมืองเซี่ยงไฮ้นะครับว่าเมืองไหนมีข้อดีและข้อด้อยต่างกันยังไงไปดูกันครับ 1. ถ้าเดินทางจากประเทศไทยนะไปปักกิ่งหรือไปเซี่ยงไฮ้ทั้ง2ที่เนี้ยมีสนามบิน2ที่แต่สนามบินหลักของปักกิ่งคือ PEK นะส่วนเซี่ยงไฮ้นั้นคือ PVG ประเด็นหลักไม่ใช่ขาไปแต่ขากลับดูให้ดีๆนะว่าออกจากสนามบินไหนจะได้ไปสนามบินไม่ผิดที่เมืองหลวงอย่างปักกิ่งมีรถไฟความเร็วสูงที่เชื่อมต่อทั่วทั้งเมืองเลยนะและไปนอกเมืองอย่างเซี่ยงไฮ้ซีอานเทียนจินเป็นต้นสถานีรถไฟกว้างขวางมากแล้วก็ลึกสุดๆผมบอกได้เลยนะว่าถ้าเกิดว่าใครไปเตรียมรองเท้าผ้าใบไว้นิดนึงเพราะว่าแต่ละที่เดินลงไปลึกแถมขึ้นมาแล้วยังเดินไปสถานที่ต่างๆไม่ได้ใกล้และถ้าเทียบกับเซี่ยงไฮ้แล้วเซี่ยงไฮ้มีแม็กเลฟเป็นรถไฟแม่เหล็กที่ความเร็วสูงที่สุดในโลกเลยนะแต่จะบอกนิดนึงว่าเจ้าตัวนี้มันไม่ได้ไปใจกลางเมืองอย่างถนนหนานจริงล้วนหรือเดอะบันนะต้องต่อรถไฟอีกทีแต่บอกก่อนเลยล่ะว่าไม่ยุ่งยากเลยเอาตรงๆเหมือนรถไฟใต้ดินบ้านเราเลยเมโทรเน็ตเวิร์กที่เซี่ยงไฮ้ผมบอกได้เลยนะว่าว้าวมากๆเลยแหละใครที่จะไปบอกได้เลยนะโดยส่วนตัวแล้วผมว่าที่ญี่ปุ่นเหนื่อยกว่าแล้วก็วุ่นวายกว่าแถมหลงง่ายกว่าที่เซี่ยงไฮ้ดีกว่าเยอะเลยที่ญี่ปุ่นเขามีหลายบริษัทที่แชร์สถานีกันนะครับแล้วพอมันแชร์สถานีกันบางทีเราจะไป JR อันนี้อีกรายหนึ่งอันนี้อีกบริษัทหนึ่งอันนู้นโอ้โหคือหลายบริษัทเลยแหละแล้วบัตรก็สารพัดบัตรเต็มไปหมดแต่ที่จีนไม่ใช่โดยเฉพาะที่เซี่ยงไฮ้มีบัตรใบเดียวก็สามารถเที่ยวได้แล้วป้ายเห็นชัดอ่านออกง่ายมีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนข้อที่2อาหารนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าปักกิ่งรู้กันอยู่เป็ดปักกิ่งเนาะพลาดไม่ได้เลยแหละมีทั้งภัตตาคารแล้วก็มีทั้งฟู้ดคอร์ทแล้วแต่เลยผมว่ารสชาติพอๆกันอร่อยไม่ได้ต่างกันเพียงแต่ว่าถ้าภัตตาคารดังๆคุณอาจจะต้องรอคิวนานนิดนึงเนาะก็เขาดังก็ต้องเข้าใจนิดนึงส่วนฟู้ดคอร์ทเดินซื้อปั๊บนั่งกินได้เลยราคาก็อยู่ที่ประมาณ400ถึง 1,000 บาทเท่านั้นเองครับส่วนอาหารอื่นๆอาหารจีนจะเป็นอาหารจีนทางด้านตอนเหนือเนาะก็จะมีรสชาติเค็มมันใช้แป้งเป็นส่วนใหญ่เนื้อที่ดีเหมือนกันส่วนเซี่ยงไฮ้ที่รู้ๆกันครับว่าใครที่ไปเซี่ยงไฮ้พลาดไม่ได้เลยคือเสี่ยวหลงเปาเนาะมันจะเป็นเสี่ยวหลงเปาที่จิ้มเข้าไปแล้วดูดน้ำข้างในอันเนี้ยพลาดไม่ได้และอีกอันหนึ่งเลยที่ไปที่ไหนก็เจอเต็มไปหมดเลยคือมันปูคราวนี้มันปูจะคลุกกับข้าวกินหรือคลุกกับเส้นอร่อยทั้ง2อย่างครับและประเด็นหลักเซี่ยงไฮ้international food เยอะมากใครที่ไม่ถูกปากอาหารจีนอยากจะกินพวกเบอร์เกอร์สเต็กมีหมดและร้านเบเกอรี่ที่นี่ดีเลยใครที่ชอบคาเฟ่ก็พลาดไม่ได้เซี่ยงไฮ้โอ้โหเต็มไปด้วยคาเฟ่ข้อที่3โซนเมืองนะด้วยความที่ปักกิ่งใหญ่กว่าประเทศไทยถึง10เท่านะครับการเดินทางมันเลยค่อนข้างไกลจากจุด A ไปจุด B บางทีนั่งซับเวย์40นาทีแต่นั่งแท็กซี่อาจจะเหลือแค่15นาทีเท่านั้นโซนเมืองกว้างถนนใหญ่ตึกทางการปักกิ่งมีพื้นที่ 16,410 ตารางกิโลเมตรเลยแต่กรุงเทพมหานครมีเพียง 1,568 ตารางกิโลเมตรเท่านั้นดูสิสัดส่วนต่างกันตั้ง10เท่ามันใหญ่นะไม่ได้เล็กเลยส่วนเซี่ยงไฮ้นั้นเป็นเมืองเศรษฐกิจเนอะไม่ใช่เมืองหลวงแบบปักกิ่งพื้นที่เขาจะใหญ่กว่ากรุงเทพแค่4เท่าเท่านั้นมีตึกละฟ้าเต็มไปหมดเลยโดยเฉพาะฝั่งที่เป็นหอไข่มุกโซนนั้นแหล่งช้อปปิ้งเยอะห้างสรรพสินค้ามีบาร์โซนท่องเที่ยวของที่เซี่ยงไฮ้ไม่ไกลกันมากครับนั่งแท็กซี่นั่งรถไฟสะดวกหมดพื้นที่โดยเฉลี่ยแล้วที่เซี่ยงไฮ้จะมีพื้นที่ 6,340 ตารางกิโลเมตรแต่กรุงเทพก็อย่างที่รู้ๆกันเนาะมีแค่ 1,568 ตารางกิโลเมตร4เท่าตัวเซี่ยงไฮ้ย่านแฟชั่นคาเฟ่มากมายบรรยากาศอินเตอร์เจอนักท่องเที่ยวเยอะกว่าปักกิ่งและใครชอบถ่ายรูปผมบอกได้เลยนะเซี่ยงไฮ้ท็อปไลน์ไดมอนด์ข้อที่4สถานที่ท่องเที่ยวปักกิ่งเมืองหลวงมีสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นประวัติศาสตร์นะอย่างพระราชวังกู่กงหรือพระราชวังต้องห้ามอันเนี้ยพลาดไม่ได้กำแพงเมืองจีนโอ้โหกำแพงเมืองจีนเลือกเลยว่าจะขึ้นทางไหนมีด่านหลายด่านมากให้เลือกอย่างผมเองผมชอบไปด่านที่มันไม่ได้ไกลมากนั่งกระเช้าขึ้นไปง่ายๆไม่ต้องเดินขึ้นและตอนขาลงสไลด์ลงมา
จากถาดฟิวลงมาข้างล่างก็สบายหน่อยซึ่งมีด่านอื่นๆให้เลือกอีกเยอะใครที่ชอบเก็บภาพแสงกลางคืนมันจะมีอยู่ด่านหนึ่งที่เปิดกลางคืนและจะมีด่านกำแพงเมืองจีนอีกด่านหนึ่งที่ผมทราบมาว่าขากลับเราแวะเอาท์เลทใครสายช้อปปิ้งเนี่ยพลาดไม่ได้เลยครึ่งวันเช้าไปกำแพงเมืองจีนพอตกบ่ายมาปั๊บแวะเอาท์เลทโอ้โหอะไรมันจะดีไปกว่านี้และสถานที่ประวัติศาสตร์ยังมีให้อีกหลายที่ไม่ว่าจะเป็นหอกองหรือพระราชวังฤดูร้อนจัตุรัสเทียนอันเหมินหอเทียนฟ้าอันเนี้ยแค่บางส่วนเท่านั้นนะและใครที่เป็นสายสวนสนุกพลาดไม่ได้เลยนะที่เนี่ยมี Universal ที่เบยจิงด้วยและยังมีป๊อปแลนด์สวนสนุกของป๊อปมาร์ทส่วนเซี่ยงไฮ้เนี่ยไม่น้อยหน้าเซี่ยงไฮ้เนี่ยอาจจะไม่มีสถานที่ประวัติศาสตร์อลังการอย่างปักกิ่งแต่มีถนนที่ว้าวไม่แพ้กันเลยคือเดอะบันเนี่ยผมแนะนำนะครับว่าให้ไปช่วงใกล้ๆ6 โมงเพราะเขาจะเปิดไฟกลางคืนตั้งแต่6 โมงจนถึง4 ทุ่มเท่านั้นถ่ายรูปสนุกเลยแหละสวยมากๆผมเนี่ยขนาดแค่เดินผ่านยังชอบและมองเลยครับซึ่งเดอะบันเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำมองซ้ายเป็นเดอะบันเป็นตึกที่ยิงแสงสวยๆเข้าไปพอหันไปทางขวาว่าโอ้ my god มันคือฝั่งตรงข้ามที่มีหอไข่มุกและตึกสูงๆเต็มไปหมดมันเหมือนเป็นเมืองอนาคตเลยแหละและทีเด็ดเลยสวนสนุกดังอย่างดิสนีย์แลนด์เนี่ยที่เนี่ยมีนะเป็นดิสนีย์แลนด์รีสอร์ทเซี่ยงไฮ้ใครที่ยังไม่ได้ดูสามารถเข้าไปดูได้นะดิสนีย์แลนด์เซี่ยงไฮ้ผมทำเอาไว้แล้วแหล่งท่องเที่ยวของเซี่ยงไฮ้หลักๆเลยจะเป็นแบบถนนช้อปปิ้งอย่างนานจิงโรดเนี่ยเป็นถนนช้อปปิ้งที่มีร้านอาหารคาเฟ่มีร้านของฝากของที่ระลึกเต็มไปหมดเลยระยะทางประมาณทั้งถนนประมาณเกือบ2 กิโลแต่ขอบอกเลยนะวุ่นวายคล้ายๆสยามสแควร์บ้านเราแต่ใหญ่กว่ามากโซนใหม่ที่เพิ่งเปิดเกรด M เพิ่งเปิดเมื่อปี 2024 ประมาณช่วงเดือนกันยาเองปัจจุบันนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นแหล่งแฮงเอาท์อันดับต้นๆเลยของเซี่ยงไฮ้ใครยังไม่เคยไปเกรด M ผมแนะนำลองไปนิดนึงนั่งแท็กซี่ไปประมาณ100 กว่าบาทไม่ได้ไกลมากฟิลมันจะคล้ายๆ CDC ที่เรียบทางด่วนผสมกับเอเชียทีประมาณนั้นข้อที่5วัฒนธรรมและบรรยากาศต้องบอกก่อนเลยว่าปักกิ่งเนี่ยเป็นเมืองหลวงที่มีความเก่าแก่เยอะขนบธรรมเนียมเด็ดอากาศแห้งหนาวจัดในฤดูหนาวมีหิมะนะแต่น้อยไม่ได้ตกเยอะครับช่วงที่ตกเป็นช่วงธันวาถึงกุมภาเท่านั้นหิมะเนี่ยจะเป็นหิมะเบาๆหรือบางทีอาจจะไม่ใช่หิมะเลยเราอาจจะมองปั๊บโอ้เป็นหิมะแต่พอมาลงถึงพื้นปั๊บละลายทันทีกลายเป็นน้ำส่วนฤดูใบไม้ผลิช่วงเมษาถึงพฤษภาช่วงนี้ลมแรงต้นป๊อปล่าเนี่ยจะปล่อยเมล็ดออกมานะครับมันจะเป็นขนฟูๆสีขาวๆลอยเต็มท้องฟ้าไปหมดเลยช่วงนี้บางคนเขาจะบอกเลยว่าพยายามเลี่ยงอย่าไปปักกิ่งช่วงนั้นส่วนช่วงที่ร้อนคือช่วงกรกฎาคมถึงสิงหาช่วงนี้เป็นช่วงที่ร้อนเลยร้อนแห้งปักกิ่งเนี่ยเป็นที่ราบสูงแสงแดดเนี่ยลงมาเต็มๆทำให้กลางวันแดดจ้ามากและร้อนสุดๆเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ถ้าอยากจะไปพกน้ำพกหมวกแล้วก็ครีมกันแดดเนาะหันกลับไปมองเซี่ยงไฮ้แล้วเซี่ยงไฮ้มีความอินเตอร์กว่ามากครับมีสีสันความเป็นเมืองยุโรปมีตึกสูงในโซนที่เรียกว่าเดอะบันนั่นแหละอากาศเนี่ยชื้นเลยแหละฤดูหนาวบางฤดูมีหิมะนะแต่น้อยมากน้อยเรียกว่าแบบน้อยเลยแหละจะมาช่วงปลายปีหนาวไม่โหดเท่าปักกิ่งใส่เสื้อผ้าเท่ๆเดินถ่ายรูปมันมากได้ฟิลเลยแหละที่นี่แต่ต้องเตือนนิดนึงนะช่วงปลายปีฤดูหนาวของที่เซี่ยงไฮ้เนี่ยมีฝุ่น PM นะมองดูได้เลยใครที่ขึ้นไปหอไข่มุกหรือว่าตึกสูงๆเพื่อมองวิวเซี่ยงไฮ้จะเห็นเลยครับว่าโอ้โหหมอกเต็มไปหมดเลยแต่จริงๆไม่ใช่มันคือฝุ่น PM ล้วนๆผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งเมืองจีนเขาไม่นิยมน้ำเย็นนะถ้าเกิดว่าไปที่นั่นล่ะและใครกระหายอยากจะกินน้ำเย็นที่แบบมีน้ำแข็งหายากมากผมบอกเลยเมืองจีนน้ำแข็งหายากถ้าในภัตตาคารบางทีก็ไม่มีน้ำที่เป็นขวดที่แช่อยู่ในซูเปอร์บางทีมันก็ไม่เย็นเจี๊ยบบอกเลยว่าต้องการเย็นเจี๊ยบหายากมากน้ำแข็งยิ่งหายากครับเขานิยมกินน้ำร้อนน้ำอุ่นกันเนาะ6ค่าครองชีพต้องบอกก่อนเลยว่าปักกิ่งเนี่ยเป็นเมืองหลวงที่พักค่าท่องเที่ยวจะสูงกว่าเซี่ยงไฮ้แต่อาหารเครื่องดื่มโดยเฉพาะเบียร์นะของมึนเมานะโอ้โหถูกกว่าและดีไม่ดีอาจจะถูกกว่ากรุงเทพชั้นในด้วยซ้ำถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดเลยนะใครที่ชอบดื่มเบียร์ชอบดื่มไวน์
ชอบดื่มของมึนเมาแอลกอฮอล์ผมบอกได้เลยว่าปักกิ่งคุณไม่ควรพลาดเมาปิ้งแน่ๆราคาถูกเลยครับหรือว่าจะเป็นพวกสายน้ำอัดลมเช่นกันน้ำอัดลมราคาที่นั่นก็ถูกเหมือนกันครับพอตัดภาพมาที่เซี่ยงไฮ้ต้องบอกก่อนเลยว่าเซี่ยงไฮ้มันสายคาเฟ่ราคาแพงตามเบเกอรี่แพงกว่าอาหารแพงกว่าถ้าเทียบเป็นหมัดต่อหมัดแล้วก็ราคาพอๆกับกรุงเทพชั้นในไม่ได้แบบโอ้โหแพงแบบมื้อนึงแบบ 2,000 เงี้ยไม่ใช่มื้อนึงก็ประมาณแบบ400 500ถึง1,000แล้วแต่ว่าคุณกินร้านไหนสรุปสั้นๆง่ายๆกระชับให้ฟังครับว่าถ้าเกิดว่าใครชอบประวัติศาสตร์โบราณสถานมีความเป็นเมืองหน่อยประมาณสัก 20% นะไปปักกิ่งเลยส่วนใครที่ชอบแนวติดแกรมหน่อยๆช้อปปิ้งมันๆวิวสถาปัตยกรรมยุโรปเมืองทันสมัยและสีสันยามกลางคืนไม่เน้นเลยเรื่องโบราณสถานโบราณวัสดุโอ้โหเก่าไปเซี่ยงไฮ้สุดท้ายนะครับปักกิ่งคือความคลาสสิกที่ไม่มีวันตายแต่เซี่ยงไฮ้นั้นคือความโมเดิร์นที่ไม่เคยมีวันหยุดวิ่งแล้วคุณล่ะครับเลือกที่จะเดินทางบนกำแพงเมืองจีนหรือจะเดินชิลริมแม่น้ำที่เดอบันเมืองไหนที่เหมาะกับคุณในการไปเมืองจีนครั้งแรกผมคงตอบไม่ได้ว่าเซี่ยงไฮ้หรือปักกิ่งมันอยู่ที่ใจของคุณแล้วล่ะครับว่าคุณชอบอะไรผมไกด์ให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับมีคำถามอะไรสงสัยสอบถามผมได้ทักมาคุยกันคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ก็ได้ครับ Subscribe กันนิดนึงเนาะจะได้ไม่พลาดกันใน EP ต่อไป EP หน้าเราเจอกันคงดีไม่น้อย ขอบคุณมากนะครับที่อยู่ด้วยกันมาถึงตอนนี้ EP ต่อไปเนี่ยเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนกดติดตามกันไว้นิดนึงนะจะได้ไม่พลาดกันยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับใครที่อยากจะดู EP อื่น คลิกได้เลยนะ ซ้ายหรือขวา หรือล่างก็ได้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ